like hey but like hey จุดตาจะทันตอนไม่มีใช้ไปกับซอนไม่มีมาที่แฮปเป็นกันกับชิมันอยู่ไม่ต้องเก็ตเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เมนาซ่านะคะวันนี้เมย์ว่าทุกคนรู้แล้วว่าเมย์จะแต่งหน้าเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ในเพลง Kill This Love Let's Kill This Love Yeah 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 yeah, yeah.วันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าเมย์แต่งลักษณะการแต่งหน้าตามน้องเกิดว่าไม่เหมือนหรือไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วยแต่เราพยายามเต็มที่แล้วไม่ว่าจะไปหาพ็อปพยายามนั่งถักเปียทุกอย่างเลยเนาะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เมย์สักนิดนึงก่อนที่จะไปดู how to การแต่งหน้าในวันนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วกด subscribe แล้วเราไปดู how to การแต่งหน้าลุคนี้กันเลยดีกว่าค่ะตัวแรกที่เมย์จะใช้นะคะก็จะเป็นครีมบำรุงนะคะอันนี้เป็นตัวAmple N Peptide นะคะจะใช้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าหน้าเมย์ขาดน้ำก็เลยจำเป็นต้องทาสกินแคร์ต่อไปนะคะเมย์จะใช้รองพื้นนะคะของ Fenty Beauty เป็นรุ่นใหม่เมย์ก็อ่านชื่อมันก็ถูกเหมือนกัน Soft Matte Long Wear Foundation นะคะอันนี้เขาบอกว่าจะต้องเขย่าก่อนเมย์ใช้เบอร์190นะคะบอกตรงว่าไม่ชัวร์เหมือนกันว่าใช่สีตัวเองหรือเปล่าต่อไปเมย์ก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะเป็น Tarte Shape Tape นะคะอันนี้ใช้เบอร์ 34S ค่ะไปนะคะเมย์จะใช้เชดดิ้งแบบแท่งนะคะเป็นแบบสติ๊กของ Fenty Beauty มาลงเพิ่มต่อไปเมย์จะลงแป้งฝุ่นนะคะของ3ใช้เป็นแปรงในการลงนะคะแค่เซตให้หน้ามันไม่มันเฉยๆต่อไปเมย์ก็จะเขียนคิ้วนะคะด้วยแบบฝุ่นของ Kateแล้วเมย์ก็ใช้มาสคาร่าปัดขนคิ้วเพื่อเปลี่ยนสีขนคิ้วให้เหมือนกับสีผิวนะคะต่อไปเมย์จะมาแต่งตานะคะพาเลตแรกที่จะใช้ก็จะเป็นของ Wet n Wild สีนี้ค่ะเมย์จะทาสีน้ำตาลนี้ให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะต่อไปนะคะเมย์จะใช้ Naked Heat ตัวเล็กอันนี้นะคะกับสี Hot Spell อันนี้เมย์จะคัดเบ้านะคะช่วงหัวตาแล้วก็ช่วงหางตานะคะโดยเน้นหางตาเป็นหลักต่อไปนะคะเมย์จะใช้สีนี้นะคะในการเน้นหางตาค่ะต่อไปเมย์จะใช้ Etude ตัวนี้นะคะสีเบอร์ BR401 Look at my eye ต่อไปเดี๋ยวเมย์จะติดสติกเกอร์ตา2ชั้นนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมากรีดอายไลเนอร์ค่ะต่อไปนะคะเมย์จะกรีดอินไลเนอร์ก่อนนะคะเพื่อให้ข้างในตามันดำแล้วเมย์ก็จะเขียนอินไลเนอร์ของตาล่างด้วยนะคะเสร็จแล้วเมย์จะเขียนไลเนอร์นะคะด้วยปากกาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องจะมีความวิงหางต่างมานิดหนึ่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะไปดัดขนตาแล้วก็จะติดขนตาเพิ่มเติมนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเชดดิ้งหน้าแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาเชดดิ้งด้วยบ๊อบบี้บราวน์นะคะจะปัดแก้มนิดหน่อยนะคะด้วยทาร์ตสีพาร์ตี้นะคะและเมย์ก็จะไฮไลท์ด้วย Wet n Wild นะคะเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะทาลิปสติกนะคะด้วยสระสี XOXO นะคะสีเบอร์405ค่ะRum pa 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 pa
ในลุคลิซ่าแบ็คพิงค์เพลง Kill This Love นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะแล้วรู้สึกคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปคลิปนี้ May Inspire Makeup by Lisa นะคะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่เหมือนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ใน Channel Melissa เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์อยากให้ทำลุคอื่นลุคไหนอยากให้แต่งหน้ายังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าจะชอบนะคะบ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะเมย์ได้ของมาแล้วนะคะนี่ให้ดูคนยกของได้วิกมาแล้วนะคะกับไหมพรมเดี๋ยวเราจะไปนั่งถักไหมพรมเองนะคะเพื่อทำเปียใช้แรงงานคนเกลียดนะ